แล้วครับฝ่าเลยบนข้างทางครับโอ้กำลังเติมน้ำมันเทชุดกาวครับทีมงานครับนะครับต้องชุบด้วยครับหล่อลื่นครับไม่งั้นเหนียวครับติดกาวติดรั่วครับนะครับเจ้าตะไคร้ครับ SW 900ครับครับพบกันอีกแล้วครับฝ่าเลยบนข้างทางครับดำที่2มาแล้วครับนี่ครับกำลังซอยเข้าเลยครับตึ้งนะครับหมดแล้วครับ1ดำครับเมื่อกี้ครับอยู่ที่หาดทรายขาวต้นยงโกสตูลครับเหมือนเดิมครับปูยางประกบแล้วครับนะครับโอ้นะครับโอ้กำลังเติมน้ำมันเทชุดกาวครับทีมงานครับนะครับต้องชุบด้วยครับหล่อลื่นครับไม่งั้นเหนียวครับติดกาวติดรั่วครับทีแต่งกาวครับโอ้โหทีมงานมีแต่วัยรุ่นครับตรงนี้รถแบล็คดาวก็ทำการกดอัดอยู่ครับนี่ครับเจ้าตะไคร้ครับ SW 900ครับพูดภาษาอะไรครับเด็กสร้างทางนี่เดินทั่วเลยนะเด็กสร้างทางนี่หน้าตีหัวมากครับนี่หน้าตีหัวมากเลยคนนี้เด็กสร้างทางครับฝากช่องเขาด้วยครับเด็กสร้างทางครับช่องเขาครับดังอยู่ครับฝากติดตามกันด้วยครับครับแอปปันดันแล้วครับดันลั่นกันต่อครับดำที่2ครับดันเลยครับช่วงนี้ครับแนวก็คมครับอยากจิ้มหน่อยครับเดี๋ยวขาดครับเดี๋ยวความหนาขาดสวยเลยครับได้ซ่อมใหม่นี่ครับแบกดาวบนอันแล้วครับเดี๋ยวก็ได้ไปขับรถบดล้อยางเหมือนเดิมแล้วครับไม่มีเวลาได้ถ่ายจริงๆครับได้ถ่ายนิดหน่อยๆครับในช่วงแรกแบบนี้ดาวบทมาพาร์ทที่3แล้วครับพาร์ทสุดท้ายครับพาร์ทที่3ครับบทเก็บริมไหลทางพาร์ทที่1ก็เหยียบตรงรอยต่อจ้อยครับพาร์ท2ก็เหยียบทับมาอีกรอยต่อจ้อยมาถึงกลางครับ
อัดสามก็เหยียบริมไหลทางสุดนี้ครับ ประมาณนี้เขาคร่าวๆครับแล้วแต่สูตรครับนะครับกำลังบดรอยต่องานเก่ากับงานใหม่ครับต้องเอาให้เนียบครับครับไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับปลาเหลืองคนสร้างทางครับเจอกันคลิปหน้าครับ